ข้อแนะนำในการแสดงความเคารพพระบรมศพการแสดงความเคารพพระบรมศพในสถานที่ที่จัดไว้ให้แสดงความเคารพด้วยการกราบโดยผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาตามถนัดเก็บปลายเท้านั่งประสานมือสงบนิ่งชั่วครู่ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกันให้แขนทั้งสองข้างคล่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียวมือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนมขณะกราบไม่กระดกปลายมือขึ้นรับหน้าผากกราบเพียงครั้งเดียวกรณีที่ไปแสดงความเคารพเป็นหมู่คณะให้นั่งห่างกันพอประมาณเพื่อให้มีระยะในการกราบได้